สะดุดตาลีลาสะดุดใจทุกปีครับวัยรุ่นที่นี่ฮะคึกคักมากเละฝนนี่ตกลงมาอย่างแรงนะครับผมแรงมากเลยโอ้ไม่ไหวแล้วหนาวมากเลยตอนนี้วันนี้เราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะไหลเครือสหพัฒน์ตอนนี้เวลา6:30นะครับผมก็ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธประจำกายเลยนะเพราะแวะไปร้านนึงแล้วอาวุธหมดเดี๋ยวไปหาร้านข้างหน้าเอาเริ่มกันแล้วครับเริ่มกันแล้วเดี๋ยวเราต้องหาซื้ออาวุธก่อนแถวนี้มีอาวุธขายหรือเปล่านี่ร้านนี้เป็นไงเข้าไปดูร้านนี้ก่อนเงินกระบอกเท่าไหร่ครับเอา2 กระบอกเอาเนี่ยครับเติมน้ำได้เลยไหมมีน้ำเอาไปเติมเอายิงโอ้โหฝนตกพายุเข้าครับน้ำล้นน้ำท่วมเละรถติดนะครับผมมันมีงานก่อสร้างทางด้วยนะ
โอ้น้ำเย็นเฮ้ยยิงไอ้อ้วนเลยยิงไอ้อ้วนโอ้โหโอ้อาบยาไม่กินแล้วมั้งเอาเลยมาได้ไงเนี่ยนี่เรามาเจอใครครับเนี่ยเรามาเจอใครครับขยับบ้างยังเนี่ยยังเลยแข่งขันแล้วดิ
ลาสะดุดใจทุกปีครับไปรุ่นที่นี่ฮะคึกคักมากโอ้ฝนตกอย่างแห้งเลยวะฝนแรงมากโอ้ฝนนี่ตกลงมาอย่างแรงนะครับผมแรงมากเลยโอ้ไม่ไหวแล้วหนาวมากเลยตอนนี้
ท่วมด้วยนะครับเนี่ยฝนตกแล้วเส้นสนามบินเครือสหพัฒน์นะครับผมฝนตกแล้วน้ำท่วมนะครับขอแค่ให้ตกนะครับตกนิดเดียวก็ท่วมนะครับตอนนี้ก็เข้ามาหลบอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมเด็กๆก็สภาพนั่งขดกันเลยหนาวไหมลูกอันนี้ก็ขอหลบในปั๊มน้ำมันก่อนนะครับผมตกแรงมากเลย